ตลาดเด็กชายวัย13ปีเก็บสายบัวช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ช่วยย่าปลดหนี้น่าชื่นชมเด็กชายวัย13ปีใช้เวลาว่างช่วยย่าหากับข้าวจากวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ในพื้นที่ใกล้บ้านตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเด็กคนดังกล่าวได้ใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาช่วยย่าหากับข้าวและหารายได้เสริมจากวัตถุดิบที่หาได้ในพื้นที่อย่างเช่นปลาปูกุ้งหรือพืชผักต่างๆที่ได้มาจะนำไปทำกับข้าวแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในครอบครัวหรือนำไปขายเพื่อนำเงินมาให้ย่าโดยหนุ่มน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องยูโรหรือเด็กชายวีรวัฒน์ชิดวงอายุ13ปีวันนี้น้องมาเก็บสายบัวเพื่อที่จะนำไปให้ย่าแกงส้มซึ่งน้องยูโรจะเลือกเก็บก้านบัวที่ยังไม่แก่จัดก้านใหญ่ๆอวบส่วนวิธีการถึงก้านบัวนั้นจะเลือกก้านยาวถ้าจะอยู่ลึกก็จะดำน้ำลงไปดึงจากรากขึ้นมาเพราะส่วนโคนบัวจะกรอบและอร่อยกว่าส่วนอื่นซึ่งในแต่ละวันก็จะเก็บไปพอประมาณนอกจากนั้นได้สายบัวแล้ววันนี้น้องยูโรยังวางรอบปลาซึ่งถ้าได้ปลาตัวใหญ่น้องก็จะนำไปขายถ้าได้ขนาดเล็กก็จะนำทำกับข้าวน้องยูโรบอกว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของย่าเพราะย่ามีอายุมากแล้วและอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ซึ่งตนเองก็เริ่มทำคอนเทนต์วิถีชีวิตลง YouTube เผื่อว่าอนาคตจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถช่วยย่าปลดหนี้ได้ซึ่งอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องยูโรได้ที่ช่องยูโรวิถีชีวิตพื้นบ้านเราจะเลือกขนาดสายที่อวบครับผมแล้วก็สายที่ยาวครับผมแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปเราจะเลือกสายที่ใหม่ๆเลยครับผมแล้วก็จับตั้งแต่สายนะครับไปถึงต้นโคนแล้วก็ใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยครับจิกลงไปแล้วเราจะได้สายบัวขึ้นมาเลยครับผมสิ่งที่ได้วันนี้เราก็จะเอาไปทำแกงส้มครับผมเพื่อแบ่งเบาภาระในครอบครัวครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับผมการใช้เวลาว่างของเด็กในยุคนี้ก็ติดเกมครับผมก็อยากให้แบบเลิกได้คือเลิกครับผมไม่เล่นก็เล่นได้ครับแต่ว่าเล่นน้อยๆหน่อยไปช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านล้างจานพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วครับผมถ้าถามว่าผมอ่ะมีการเล่นเกมไหมมีครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เล่นจนบ่อยเกินเพราะว่าส่วนมากผมจะชอบไปหากับข้าวมาให้ย่าครับผมแนวคิดเนี่ยผมว่าถ้าเกิดมันผู้ติดตามเยอะผมก็จะเปิดสร้างรายได้แล้วก็เอาเงินในส่วนนั้นเนี่ยไปให้ย่าครับผมจะให้ย่าแบบโปะค่ารถอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าเขายังติดค่ารถค่าอะไรที่ว่าต้องผ่อนอีกอะครับผมแนวหากินอะไรประมาณนั้นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมยูโรวิถีพื้นบ้านครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม